มาให้น้องๆนักเรียนพาไปเที่ยวน้ำตก你老猪怕多呀？老气料啊？俺那晚俩老猪呢。ถือว่างานนี้ต้องมีคนเขาอ่อนบ้าง ไม่รีบไม่รีบ ต้องพี่ก็ถามว่ารีบเปล่า ทำไมอ่ะดีนะที่มีคนเดินถ้าไม่มีนี่นะหลงทางต้องลงดีๆดูเรือดิ นี่ทางลัดเหรอทางวัวมีทางลัดอ๋อนี่ไงสะพานสะพานต้นไม้มันล้มแล้วมันแตกกิ่งขึ้นเนาะเท่ดีฮะถือกล้องไว้เดี๋ยวให้พี่เดินไปก่อนมาตามมาเล่นก็อย่างลูกโป่งเนี่ยฮะมาดิมาดิมหัศจรรย์อ่ะลึกซึ้งมากเลยนี่ก็จะตามผมมา สวยอ่ะคุ้มค่ากับการมาและแต่เวลากลับนี่อีกเรื่องหนึ่ง โอ้ my god มาเจอแล้ว ต้องเหยียบไปไม่ได้ที่โคนนะพี่ ขี้ควาย พี่บอกน้ำมันขุ่นก็ควายได้นะทุกคน โอ้ เอาให้พี่บอยดูดิเนี่ย สุด นี่พี่บอยจริง งาม เ
ำตกบ้านบอหมากท่านผู้ชมสวยอ่ะสามารถเล่นน้ำได้ด้วย อันนี้ต้องขอบคุณชาวบ้านแล้วก็น้องๆนักเรียนที่พามาโตมาแล้วต้องจะลงแล้วต้องจะกระโดดแล้วโอ้โหมีผักตรงพี่เขาบอกว่าพี่ต้องไปนั่งรุ่น เลโอนิจาเนโลนี่ไงเอาไหมพี่โตทำท่าเนี่ยแล้วเราก็อยู่มันตกฟ้ามาต้องทำท่านี้ดิแล้วเราก็เดี๋ยวตกฟ้ามา แว็กอยู่ กระโดดทำท่ากระโดดโอเคจบทริปบ้านบอหมากด้วยน้ำตกครับต่อจากนี้ก็จะเดินทางต่อครับไปที่บ้านมะโอโกรับชมต่อ EP หน้าครับ สวัสดีครับ